สวัสดีค่ะ วันนี้มาสร้างแพทเทิร์นหมวกบักเก็ตนะคะหรือว่าเรียกกันว่าหมวกทรงถังคือประเทศออสเตรเลียเป็นประเทศที่หนาวนะคะพอหน้าหนาวผ่านไปฤดูใบไม้ผลิก็มาบางวันก็ฝนตกโปรยๆบางวันก็ลมพัดแรงก็เลยอยากได้หมวกสักใบแต่ร้านค้าช่วงนี้ปิดหมดนะคะเพราะอยู่ในช่วงล็อกดาวน์ถ้าได้มาก็ราคาแพงอะค่ะก็เลยคิดทำเองดีกว่าเห็นมีผ้าอยู่ในบ้านด้วยเป็นสีถ่านนะคะก็เลยเอามาทำใส่แล้วรู้สึกชอบอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆมาทำแพทเทิร์นกันถูกใจมากค่ะเวลาพับใส่กระเป๋าก็เล็กนิดเดียวติดตัวไปทำงานทุกวันเลยค่ะฝนตกก็หยิบมาใส่วัดรอบศีรษะนะคะเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะทำหมวกเตรียมกระดาษอย่างนี้นะคะมาทำแพทเทิร์นหมวกกันหมวกบักเก็ต A4 นะคะแล้วก็พับครึ่งแล้วก็พับครึ่งอีกทีหนึ่งค่ะแล้วก็วัดออกมานะคะ8.5 เซนติเมตรเนี่ยวัดอย่างเนี้ยค่ะ 8.5 เซนติเมตรวัดโดยรอบเลยค่ะเราจะทำตรงส่วนที่1ก่อนนะคะกลางหมวกอะค่ะแล้วเราก็ตัดนะคะเนี่ยตัดอย่างเนี้ยค่ะก็จะได้เป็นรูปวงกลมนะคะเรามาทำส่วนที่2กันนะคะเราวัดรอบศีรษะคุณเราก็จะได้ประมาณ55-56อะค่ะแล้วก็บวก2แล้วเราก็หารด้วย2ก็จะได้ประมาณ29นะคะพอได้29แล้วเราก็เตรียมกระดาษ A4 อะค่ะแล้วเราก็มาพับสันทบนะคะพอพับสันทบเราก็วัดจากจุดล่างอะค่ะขึ้นมาสัก1 นิ้วส่วนที่2นี้เราจะทำ9 เซนนะคะจาก29 นิ้วพอเราสันทบกระดาษก็จะได้14 เซนครึ่งนะคะ14 เซนครึ่งแล้วก็ตีเป็นตารางเลยค่ะจะได้เป็นแบบนี้นะคะแล้วเราก็วัดในส่วนนี้ลงมา1 เซนครึ่งวัดด้านข้างเข้าไป1 เซนครึ่งตีเส้นเลยค่ะจะได้เป็นแบบนี้นะคะแล้วส่วนกึ่งกลางตรงนี้นะคะเราก็วัดลงมา1/2 เซนนะคะแล้วเราก็โค้งนิดๆให้สวยงามนะคะเพื่อที่ว่าหมวกจะได้สอดรับกันแล้วเราก็มาทำให้ได้9 เซนติเมตรนะคะเนี่ย9 เซนติเมตรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ใช้กรรไกรตัดนะคะพอตัดเสร็จแล้วค่ะนี่ที่เตรียมไว้แล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะพอเราคลี่ออกมาเนี่ยจะได้เป็นแบบนี้ค่ะแล้วเราลองวัดดูกับส่วนที่ว่าเราทำไว้ครั้งแรกนะคะว่าได้ไหมมันจะได้พอดีอะค่ะเรามาทำส่วนหมวกส่วนที่3กันนะคะแล้วก็เตรียมกระดาษ A4 เหมือนเดิมค่ะเราก็พับครึ่งส่วนที่3นะคะเราจะใช้เป็นปีก7 เซนนะคะเราก็จะใช้14 ครึ่งแล้วก็วัดขึ้นไป7 นิ้ว 7 เซนนะคะ
7 เซนแบบนี้นะคะแล้วเราก็ตีเส้นตรงนี้ก็14ครึ่งเหมือนชิ้นที่2อะค่ะแล้วเราก็ตัดนะคะแล้วเราก็มาพับครึ่งอย่างนี้ค่ะพอพับครึ่งได้อย่างนี้เราก็ตัดค่ะตัดเพื่อที่ว่าเราจะไปแบ่งเป็นส่วนๆให้หมวกปีกกว้างออกไปเราจะเหลือไว้นิดหนึ่งนะคะส่วนสันทบเราก็ตัดค่ะถ้าคลี่ออกมาแบบนี้มันก็จะได้เป็น4 ส่วนนะคะพอได้4 ส่วนแบบนี้แล้วเราก็มาตัดแยกอะค่ะตัดแยกแบบนี้นะคะเราก็จะแบ่งส่วนนี้2 เซนครึ่งส่วนนี้ก็2 เซนครึ่งทั้ง4 ส่วน2 เซนครึ่งแล้วก็ส่วนนี้ก็2 เซนครึ่ง2 เซนครึ่งแล้วเราก็จะโค้งให้สวยงามนะคะให้สอดรับกันเราใช้สกอตเทปติดไว้อะค่ะพอเราทำได้เรียบร้อยแล้วเราก็จะโค้งนะคะโค้งให้สวยงามเนี่ยก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะหลังจากที่เราตัดเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะได้เป็นแบบนี้ค่ะโค้งถ้าติดสกอตเทปแล้วจะได้เป็นแบบนี้นะคะช่วงริมทั้ง2 ด้านก็ตีออกไป 2.5 เซนช่วง4ช่องก็ 2.5 เซนแล้วโค้งแล้วก็ตัดพอตัดออกมาแล้วจะได้เป็นแบบส่วนที่1 2 3นะคะคลิปหน้าถ้าหาผ้าได้สวยๆนะคะจะมาเสนอวิธีการทำว่าทำยังไงนะคะสีดำเวลาทำโชว์แล้วมันจะมืดไปหน่อยหนึ่งจะหาผ้าที่ว่าสวยๆนะคะเป็นลายดอกไม้อะไรเนี่ยมันก็ดูน่ารักดีขอบคุณที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ